มันต้องคนละครึ่งทางอะพี่เพราะว่าหนูก็ช่วยพี่ก็ต้องช่วยหนูด้วยอย่างเงี้ยแล้วคนของเงี้ยหนูไม่ให้แล้วสงสารเขาแล้วดูดิมูลนิธิร่วมกตัญญูอย่างเงี้ยไม่ให้อ่ะก็ไปเอาเข้ามาตัวหูมาไม่พายพวกหนูนี่เนาะผมเป็นคนตาก็มาฮื้อตรงนี้ที่เราอยู่นะครับโดยที่บินบริลุนะครับอันนี้โซล่าเซลล์จากมูลนิธิสิริราชนะครับเป็นเรื่องมาฝากแดดนะร้านแดดโซล่าเซลล์ขอมือนี้มันต้องคนละครึ่งทางอะพี่เพราะว่าหนูก็ช่วยพี่ก็ต้องช่วยหนูด้วยอย่างเงี้ยแล้วคนของเงี้ยหนูไม่ให้แล้วสงสารเขาแล้วดูดิมูลนิธิร่วมกตัญญูอย่างเงี้ยไม่ให้อ่ะน้องคนเนี้ยชื่อน้องอีฟอะไรเนี่ยที่ขายครีมอะไรเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้เหตุการณ์นะตอนนั้นว่าเป็นยังไงหนึ่งมีเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูอยู่ในหน้าเรือ1 คนผมไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับแต่ในเรือมีข้าวกล่องอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้แต่ถ้าสำหรับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มีคุณอีฟนั่งอยู่บนเรือบางครั้งเราเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เข้าใจชาวบ้านที่กำลังรอทางข้าวอยู่ประมาณสัก3-4 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ทานอะไรเลยเนี่ยแล้วเราเขามีร้อยประมาณ150หรือ140แต่พอพีเราต้องเอาไปผูกแต่ถ้าในกรณีเงี้ยเราขับเรือไปเพื่อจะเอาข้าวไปให้ในสุกนะที่ยังไม่ได้กินทานข้าวแต่ตรงนั้นที่เราผ่านมันคือด้านนอกคือด้านที่ง่ายๆเดี๋ยวใครมาก็ให้เดี๋ยวใครมาก็ให้แต่ด้านในไม่มีใครไปให้ถึงเนี่ยน้ำลึกแล้วติดต่ออะไรไม่ได้ถ้าผมจอดเรือนะตรงนั้นนะอันนี้ถ้าตัวผมนะผมให้นิด1 รายคุณตาออกมาขอผมให้ผมกลับไปคุณป้าออกมาขอบ้านนู้นออกมาขอนี่ให้ของฉันมีอยู่7 คนให้แล้วข้าวที่ผมเอาไปเตรียมให้ด้านใน150 กล่องไม่พอผมต้องย้อนเสียเวลาที่เขารอทานกันอยู่กลับไปเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยน้องคนนี้อาจจะไม่รู้เรื่องว่าเหตุการณ์นั้นตอนนั้นมันเป็นยังไงนะครับไม่ใช่มาดราม่าใส่บอกเนี่ยร่วมกตัญญูร่วมกตัญญูด้วยมันไม่ใช่คือไม่ใช่นะครับแต่ท่านมาทำแบบโอ้ยน่าร้องไห้สงสารทำใจสักเท่าไหร่คือคุณออกมาทำคอนเทนต์แล้วคุณออกมาพูดอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่คุณพูดทำให้คุณดูดีเนี่ยผมว่ามันไม่ได้หรอกมาช่วยยกของเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ไทยเขาไปส่งที่บ้านเดี๋ยวอย่างนี้เลยมือคือท่านประธานมูลที่ร่วมกตัญญูท่านดร.รัตนาสมศกุลรุ่งเรืองเนี่ยท่านก็สั่งออกมาเลยว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นประโยชน์ให้กับชาวบ้านนะครับเราก็พยายามที่จะให้ชาวบ้านให้มากที่สุดนะครับอย่างวันนี้นะครับทุกท่านนะครับที่ป้าน้าอาคุณพ่อแม่ทั้งหลายก็จะได้รับถุงยางชีพ1 ถุงนะครับข้างในก็คือมีหลายอย่างอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็เมื่อกี้ท่านนายกบอกเราว่าบ้านไหนนะครับที่ต้องการโซลาร์เซลล์เป็นโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มาจากมูลที่สิริราชนะครับแล้วก็จะมียามีไฟฉายอันใหญ่อยู่ในนั้นนี่คือเสร็จหมดเลยนะครับอันนี้เราจะมีจำนวนแค่200เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีประมาณ260 กว่าหลังคาเรือนนะครับตอนนั้นอยู่ดุลพินิจของท่านนายกนะครับว่าจะมอบให้กับครอบครัวไหนเพราะผมไม่ทราบว่าครอบครัวไหนที่ต้องการหรือไม่ต้องการและที่สำคัญก็คือและท่านจะได้น้ำแล้วก็จะได้ปัจจัยครอบครัวละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท
ช่ไหมอันนี้คือทางเดียวกันครับคนเดียวครับไปลูกเดินเลยลูกเดินเลย อันนี้จะลูก รับเงินด้วยนะครับการนะครับเนาะ ทางนี้จ้ะ แล้วก็รับเงินเราไปรับถุงเงินที่ด้วยนะครับ ทางนี้จ้ะ ไม่ใช่บางมัน นี่จ้ะ รับตังค์ด้วยนะครับรับตังค์ด้วยนะครับแจกกันที่เหรียญเนี่ยรับตังค์ด้วยนะครับรับตังค์ด้วยนะครับเขาหลับนะครับรับตังค์ด้วยนะครับรับตังค์ด้วยนะครับ ได้นะจ้ะน้องสวยคนนี้ก่อนร้านนะครับร้านนี้ก่อนครับเขาบอกว่ามันต้องเดินผ้าใช่ไหมครับผมครับตังค์เก็บไปดีละตังค์เลย ดีไหมครับไปดูครับหลังนี้ครับ มันย้อนแสงนะ เข้าไปดูดิเข้าไปดูดิแฟนเข้าไปดูเลย ดูแลซ้ายขวาด้วยนะเดี๋ยวพี่ดูแลกลางให้ พอรู้เดี๋ยวนะพี่ผู้ชมนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเหรอ ก็พายเอาเข้าประตูรูปอ๋อไม่พายประตูนี้เนาะผมเป็นคนฝากเข้ามาลื้อ ตรงนี้ที่ว่าการอยู่นะครับโดยที่บินบริลุนะครับมีโซล่าเซลล์จากมือที่สี่ห้านะครับโดยว่าบาดแผลโซล่าเซลล์ของมือครับดูชมนะครับ วิ่งออกมาตอนนี้ ยืมเลยอีก หน้าเท่าเห็นไหมมาเข้ามาเลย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 อ่ะโอเคพอไหมเหลี่ยมกล้องพอโอเค นี่โซล่าเซลล์ครับยาด้วยมีไปใช้นี่ของครอบครัวนี่ของน้องน้องอีกคนนึงไม่เป็นไรน้องเขาลุกลำบากคนนี้ไม่ได้ลูกคนนี้ไม่ได้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ